สบายดีนี่พบกับที่แอนชาแนลมันยังมาเห็ดกินนี่อย่างใส่ไปทอดไข่ใส่กระเทียมมโนราทอดไข่แล้วเราใส่กระเทียมใส่ใบมะกรูดอาเกต้มยำไข่สุดยอดเตรียมกับแบบนี้แล้วจะผักดูเจ๊เรื่องนาคนทอดโอ้หอมหวนรสชาติเป็นยังไงกินได้ก็กินกินบ่ได้ก็กินมันนี่ก็ฝนตกลิ้นมดมือทอดได้แล้วไม่เคยหนามมโนราทอดไข่ยังไงแบบเชิญนี่นะก็เอาไข่ลงเป็นขวดกับยามันยังขยำอีกมันเบิดประโยชน์เลยอุดมไปด้วยโปรตีนมากินกันเลยให้ฉันกินกับอันนี้นะนี่มันมีโอเคทุกอย่างเยอะเลยจ้ะเอาผักกระจากหกในกระมันน้อยด้วยเนี่ยชอบสมุนไพรมากินน้ำกันเด้อแต่กินผักเป็นไรแล้วทอดไข่บางเถื่อขนาดสะอาดที่ดีทุกคนทอดแล้วเถื่อสะอาดที่ไม่ก็เป็นได้ไข่แห้งพอแล้วมั้ยมันบางทีว้าวได้กระดิกมือทายอยู่มันคือใช้หมอกกระทะเลยเจ้าฝนตกหนาวอากาศแบบนี้กินสินดาดสินจุ่มได้ครับสินเงินบ้านเกี่ยวข้าวเดี๋ยวอาทิตย์พายุผัดข้าวฝนกับตกมันก็ไม่ได้เกี่ยวแล้วยำดำหรือปตกขออภัยทอดพริกมาให้จามอยู่ได้ปะเก็บบ่โอเคละทอดนะจ้าหมอดก่อนตีบักนะจ้ามากินกันอาหารหอพักไข่เกี๊ยวนะก็คือว่าหรูหราหมาหอนแหละตะแซ่บอยู่เวลาพี่น้องสำเร็จนี่คือไข่เจียวเขาเอิ้นบอกยังหมดเลยแทมไข่เจียวต้มยำบ่ทอดยทอดตามใจำสูตรสมปิเด้อท่านผู้ชมกินบ่ได้ก็กินเพได้ราะว่าเขาอีกคันเห็ดเจียวอะไรปะครับบ่เขาปะกินเป็ดหลายๆมันจะต้านวัดขอบคุณครับมากินกันเด้อมาเข้าอันนี้ก็มกปลาซิวเลยเข้าคือกันเข้านั่นเลยมันเป็นเม็ดเลยตัวนี้น้ำมันขัดก่อนนี่แหละข้าวดิบอันนี่นะไม่ซื้อ
เด้กูหุงข้าวกันนะให้หุงข้าวให้กินมื้อเดียวท่านผู้ชมเลย แซ่บบ่ อ่ะมากินข้าวน้ำกันเด้อปิดคลิปให้นี้อ่ะไปกินข้าวกันเลยบัดนี้เด้ออ่ะกินโชว์ เป็นในหน้าตา ลองเห็นก็มาอะไรดู เอ้ายันบ่เห็นบ่เห็นพริกน้ำปลากระเบิดเฮ็ดเองแซ่บเองหมักเลงพอ มันหมักก่อนเป็นหยุด เฮ้ย กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อท่านผู้ชม กินข้าวก่อน กดติดตามช่องมานี่ลาท่านผู้ชมไปแล้ว บา แม่ ย โอเค